วัติศาสตร์8นาทีเอพิโซดนี้นะครับยังคงอยู่กันที่ซีรีส์ครบรอบ150 ปีแห่งการสถาปนากระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับความเดิมตอนที่แล้วครับเราไล่เรียงถึงกิจการการต่างประเทศของไทยตั้งแต่ยุคอยุธยานะครับรัตนโกสินทร์ต่อเนื่องกันมาการข้ามผ่านสงครามโลกทั้ง2ครั้งจนกระทั่งเข้าสู่สงครามเย็นและสิ้นสุดสงครามเย็นด้วยหลายคนอาจจะคิดนะครับว่าสิ้นสุดสงครามเย็นไปแล้วเนี่ยโลกเราคงจะไม่มีแรงกดดันโลกเราเนี่ยอุณหภูมิเย็นลงแล้วแต่ท้ายที่สุดไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่ายังคงมีความท้าทายรูปแบบใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้าและสิ่งนี้เองก็เป็นความท้าทายนะครับของกระทรวงการต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจึงไม่เกินเลยไปเลยนะครับถ้าหากเราจะบอกว่ากระทรวงต่างประเทศนั้นเป็นกระทรวงที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินเพราะกระทรวงต่างประเทศนั้นอยู่ทุกที่ในทุกไทม์โซนเพื่อคอยให้ความช่วยเหลือคนไทยนั่นเองครับ This is the Standard Podcast. Eye-opening for your ears. 8-Minute History. แต่ก่อนที่เราจะเดินหน้าไปดูบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศในยุคสิ้นสุดสงครามเย็นนะครับเรามาดูบริบทโลกรวมถึงบริบทในภูมิภาคของเรากันก่อนเลยนะครับตอนที่แล้วนะครับเราพูดถึงโลกยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2อันเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นครับภูมิภาคของเราเองโดยเฉพาะอินโดจีนถือว่าลุกเป็นไฟนะครับนับตั้งแต่การที่เวียดนามทำสงครามกับฝรั่งเศสและสามารถเอาชนะได้ที่สมรภูมิดินบินฟูในปี 1954 ครับหลังจากนั้นเวียดนามถูกแบ่งแยกประเทศเป็นเวียดนามทางตอนเหนือและก็เวียดนามใต้นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ความขัดแย้งนะครับที่กัมพูชาถัดมาก็เป็นที่ราชอาณาจักรลาวแต่ว่าทุกอย่างครับก็คลี่คลายอุณหภูมิลงไปเมื่อหัวเรือใหญ่ของกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียตภายใต้ผู้นำก็คือมิคไฮล กอร์บาชอฟได้มีการปรับเปลี่ยนและลดอิทธิพลของโซเวียตในกลุ่มประเทศพันธมิตรของพวกเขาลงรวมถึงพันธมิตรในภูมิภาคของเราด้วยการล้มลงของกำแพงเบอร์ลินครับในปี 1989 รวมถึงการล่มสลายลงของสหภาพโซเวียตอีก 2 ปีต่อมาคือปี 1991 นำไปสู่ยุคที่เรียกกันว่า globalization โลกาภิวัตน์ณวันนั้นเป็นต้นมาโลกเราไม่มีขั้วเสรีไม่มีขั้วของคอมมิวนิสต์อีกต่อไปแล้วกลุ่มประเทศที่เคยอยู่ร่วมกันกับสหภาพโซเวียตเองครับตอนนี้ต้องมาเดินหน้าพร้อมกันกับไดนามิกแล้วก็จังหวะใหม่ในฐานะที่เป็นเศรษฐกิจแบบที่เป็นตลาดเสรีแล้วครับไดนามิกใหม่นี้เองครับนำไปสู่ความหวังที่จะเกิดสันติภาพและความมั่นคงที่เป็นทั้งโอกาสแต่ขณะเดียวกันครับก็อาจจะกลายมาเป็นความขัดแย้งรูปแบบใหม่ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เรารู้จักกันในนามของอาเซียนที่เริ่มก่อตั้งในปี 1967 ครับด้วยสมาชิก 5 ชาติครับอันได้แก่ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์และแน่นอนที่สุดครับประเทศไทยจากนั้นเองครับบรูไนก้าวเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกและตามด้วยเวียดนามเมียนมาสปป.ลาวกัมพูชาในเวลาถัดมาด้วยอาเซียนนี่เองนะครับเป็นภูมิภาคที่มีชีวิตชีวามีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วโดยประชากรมากกว่า650 ล้านคนอาเซียนนี่เองครับจึงเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพมีเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือว่าอาฟตาได้มีการช่วยลดอุปสรรคทางการค้ามีการส่งเสริมการลงทุนการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจใหม่ในหมู่สมาชิกแต่นอกจากนี้ครับอาเซียนเหล่านี้เองครับยังเป็นศูนย์กลางของข้อตกลงทางการค้าที่สำคัญอีกด้วยเช่นความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคที่เราได้ยินว่า RCEP ที่ว่าง่ายๆก็คืออาเซียนบวก 5 ครับซึ่งเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับแต่ถึงแม้ว่าอาเซียนจะเติบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังมีความท้าทายมากมายหลากหลายเช่นกรณีของระดับการพัฒนาของแต่ละประเทศในมวลหมู่สมาชิกก็แตกต่างกันอันนี้เป็นความท้าทายนอกจากนี้ครับเรื่องข้อพิพาททะเลจีนใต้สิ่งนี้ครับสั่นคลอนเสถียรภาพแล้วก็สันติภาพในภูมิภาคแต่ว่าการรักษาเอกภาพและการรักษาความร่วมมือนะครับของมวลหมู่สมาชิกที่มีความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมทางการเมืองถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายด้วยแต่ไม่แต่เพียงแค่นี้ครับอาเซียนไม่ได้อยู่กันโดยลำพังแต่เราแวดล้อมไปด้วยภูมิรัฐศาสตร์และก็ความขัดแย้งในจุดอื่นของโลกดังนั้นสิ่งเหล่านี้รวมกันแล้วกลายเป็นความท้าทายมากมายมหาศาลของกระทรวงการต่างประเทศเช่นเดียวกันครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของประเทศไทยในอดีตเนี่ยอาจจะ based on หรือวางอยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับมหาอำนาจในช่วงของสงครามเย็นหลังสงครามโลกครั้งที่2เราใกล้ชิดกับประเทศมหาอำนาจหลายประเทศจนกระทั่งมาถึงช่วงของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้เราเริ่มที่จะมองหาโอกาสที่จะเปลี่ยนจากการที่ไปพึ่ง
หรือวางความสัมพันธ์อยู่บนประเทศใดประเทศหนึ่งสู่การมี collective collaborations และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับกลุ่มประเทศอาเซียนพื้นฐานของความร่วมมือประเทศอาเซียนวางอยู่ในกรอบของความร่วมมือเพื่อทางด้านการเมืองและความมั่นคงคือหลายประเทศมองว่าภัยคุกคามที่สำคัญคือการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับเพราะฉะนั้นอาเซียนในช่วงแรกก็มาจาก political motivation พอมาถึงจุดหนึ่งทุกคนก็ทราบว่าในท้ายที่สุดแล้วประเทศที่มีความแตกต่างในเรื่องของการเมืองการปกครองไม่ได้ทำให้เราแก้ปัญหาตรงนั้นได้พลเอกชาติชายชุนวันได้เปลี่ยนความคิดทั้งหมดจากความขัดแย้งมาสู่ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนั่นก็คือการเปลี่ยนสนามรบให้เป็นตลาดทำให้อาเซียนมีความร่วมมือที่เข้มแข็งในเรื่องของการพัฒนาการค้าการลงทุนระหว่างกันและทำให้อาเซียนทั้งหมดเนี่ยนะครับมีความสำคัญกับทุกๆประเทศนั่นคือจุดแรกจุดที่สองแสดงให้เห็นว่าการที่เราเปลี่ยน mindset หรือความเข้าใจว่ามีความแตกต่างในเรื่องของความคิดทางการเมืองก็คือโซเชียลิสต์เวียดนามลาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมาเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนและมีอีกหนึ่งประเทศที่เป็นระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือประเทศบรูไนดารุสสลามขณะเดียวกันเราก็มีทุกศาสนาที่อยู่ในประเทศอาเซียนนั้นทำให้ทุกคนเห็นภาพแล้วว่าศักยภาพของประเทศอาเซียนคือความที่เรามี diversification หรือมีความแตกต่างกันแต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อาเซียนนี่มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับทั้งภายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองแล้วก็ต่อโลกสำหรับผมเองนะฮะผมเน้นบทบาททางด้านการเมืองของอาเซียนมากกว่าทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่าการก่อตั้งอาเซียนขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่ลึกจริงๆเนี่ยก็คือว่าเป็นเครื่องมือที่จะก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันเองซึ่งไทยตอนนั้นเนี่ยโดยดร.ถนัดคอมันเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญมากถ้าย้อนกลับไปในการก่อตั้งสมาคมอาเซียนเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะแก้ไขปัญหาระหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์แล้วก็ระหว่างอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์เมื่อมีอาเซียนแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะพูดกันได้แก้ไขปัญหาทางการเมืองได้นี่ก็คือบทบาทของอาเซียนในสมัยนั้นก่อนหน้านี้อาเซียนเนี่ยสามารถรวมกันได้ด้วยจุดที่มีภัยคุกคามคล้ายๆกันในขณะที่บริบทปัจจุบันเนี่ยความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนที่โลกที่แตกแยกออกไปเนี่ยทำให้อาเซียนแต่ละประเทศมีมุมมองมีบริบทที่แตกต่างกันออกไปการที่จะทำให้อาเซียนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือมีอาเซียนเซ็นทรัลิตี้เนี่ยที่เป็นหัวใจสำคัญเนี่ยมันไม่ง่ายเท่าที่ควรจะเป็นนะปัญหาอันที่สำคัญอันหนึ่งด้วยก็คือปัญหาภายในอาเซียนเองทำยังไงที่อาเซียนจะหาวิธีการจัดการกับปัญหาได้อย่างชาญฉลาดแล้วก็รักษาความเป็นเอกภาพของอาเซียนไว้เนี่ยมันเป็นความท้าทายอย่างยิ่งยวดในปัจจุบันแม้จะมีโอกาสมากมายนะครับจากความร่วมมือในอาเซียนทั้งเรื่องความมั่นคงเศรษฐกิจและการเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับภูมิภาคแต่ว่าครับกุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดความร่วมมืออย่างยั่งยืนก็คือการจัดการปัญหาภายในและการรักษาเอกภาพของอาเซียนผมได้พูดในหลายๆโอกาสว่าในท้ายที่สุดแล้วเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนดำเนินนโยบายเชิงรุกดังนั้นเนี่ยจะขยายความไปให้เห็นว่าในท้ายที่สุดแล้วการสร้างความสมดุลโดยภาพระหว่างอำนาจต่างๆที่อยู่ในการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยยังคงเป็นนโยบายสำคัญที่เราจะต้องทำเราย้ายประเทศไทยไปที่อื่นไม่ได้ครับการมีเพื่อนบ้านเป็นสิ่งที่เราเองหรือแม้กระทั่งประเทศใดๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกันครับและในบางครั้งเองเพื่อนที่ใกล้ที่สุดก็อาจจะเป็นคนที่เราเห็นไม่ตรงกันมากที่สุดก็ได้ครับจากการรักษาสัมพันธภาพกับลาวเขมรเมียนมามาเลเซียถึงวิกฤตชายแดนไทยพม่าทุกข้อขัดแย้งล้วนต้องการทั้งความอดทนความเข้าใจ
การวางหลักให้มั่นบนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกันเพราะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับไม่ใช่เกมที่จะต้องมีผู้แพ้ไม่ใช่ zero sum game แต่คือกระบวนการที่ยาวนานของการรักษาสมดุลเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นอยู่ได้โดยไม่มีใครต้องล้มลงให้อาเซียนทั้ง10ชาติสร้างสังคมที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันอัตลักษณ์เดียวกันหลอมรวมเป็นประชาคมเดียวกันนอกจากที่เราครับจะต้องสร้างสมดุลสัมพันธ์กับประชาคมโลกไปแล้วยังมีคนไทยอีกจำนวนมากเลยที่อยู่ไกลออกไปจากบ้านของเราคนที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโดยลำพังในกรณีที่มีวิกฤตเกิดขึ้นคนที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ของการทูตระดับสูงแต่ว่าเป็นหัวใจของการทูตเพื่อประชาชนเมื่อเกิดสงครามเกิดโรคระบาดมีเรื่องการหลอกลวงมีภัยธรรมชาติพวกเขานี่แหละครับก็คือคนกลุ่มแรกที่ต้องการความช่วยเหลือและกระทรวงการต่างประเทศเองก็คือกลุ่มคนที่พวกเขานั้นรอคอยครับแต่เวลาที่เราเนี่ยนะครับพูดถึงนักการทูตภาพที่คนส่วนใหญ่เลยมักที่จะจินตนาการก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในชุดสูทที่เรียบหรูอยู่ในงานสังสรรค์จิบไวน์เจรจาเรื่องลับๆที่ไม่มีใครเนี่ยเข้าใจและดูเหมือนกับว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับมีชีวิตที่ไม่ต้องเผชิญกับแรงกระแทกจากโลกแห่งความเป็นจริงแต่ในความเป็นจริงมันเป็นอย่างไรเราลองไปฟังกันดูครับก็คนจะคิดว่าวันๆเราเอาแต่จิบแชมเปญถือแก้วเหล้าใช่ไหมคะแต่ต้องในความเป็นจริงเนี่ยนักการทูตเนี่ยหลายคนที่ไม่ดื่มเหล้าและหลายคนเนี่ยซดกาแฟวันละหลายถ้วยนะคะเพราะว่าต้องทำงานหนักมากนะคะแล้วชีวิตอยู่กับมือถืออะไรต่างๆเราจะเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องออกจากประเทศนั้นเราต้องช่วยคนที่ได้รับผลกระทบออกจากประเทศนั้นให้หมดก่อนช่วงโควิดที่บอกว่าช่วยคนไทย 600,000 คนจากทั่วโลกกลับประเทศต้องจัดเที่ยวบินฉุกเฉินในยามที่ไม่มีเที่ยวบินจะบินนะคะต้องไปหาเที่ยวบินมาให้ได้ตอนนั้นตัวเองอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะไม่มีเที่ยวบินไม่มีอะไรไม่มีรถต้องพาคนไทยนั่งรถ20 กว่าชั่วโมงข้ามกี่ประเทศก็ไม่รู้กว่าจะไปขึ้นเครื่องบินได้มาที่เราเนเธอร์แลนด์ต้องเป็นหับสนามบินปิดไม่มีอาหารไม่มีอะไรให้ทุกคนต้องมาช่วยกันเตรียมจัดข้าวกล่องให้คนไทยเพื่อให้ขึ้นเครื่องและได้ทานนะคะใครป่วยต้องไปเยี่ยมก็นี่คืองานที่แท้จริงของอาชีพของนักการทูตนะคะเพราะอยู่ที่นั่นจะต้องคอยช่วยดูแลความปลอดภัยของคนไทยแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เราช่วยเหลือแรงงานไทยอพยพจากเหตุการณ์สงครามที่อิสราเอลเราก็ต้องอพยพแรงงานไทยจำนวนมากจากเหตุการณ์ความไม่สงบกลับมาประเทศไทยจำนวนประมาณ 20,000 กว่ารายนะคะอันนั้นเป็นการอพยพที่ฉุกเฉินเรามีข้าราชการที่อยู่ในประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆอีกมากมายนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข่งขันทั้งช่วยเปิดโอกาสทางการค้าเชื่อมโยงกับเขาความร่วมมือเพื่อการพัฒนานะคะเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีเรียกว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยยิ่งกว่า 7-Eleven นะคะไม่เคยหลับตลอด24ชั่วโมงเนี่ยเราทำงานทุกที่ทั่วโลกค่ะและในวันนี้ครับคนไทยในต่างแดนเองก็มีจำนวนมากกว่าล้านคนแล้วครับและในทุกคนเหล่านั้นครับก็ล้วนแต่มีความฝันมีภาระมีความหวังดังนั้นครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เป็นวิกฤตขึ้นนักการทูตครับเป็นกลุ่มคนที่จะต้องอยู่ตรงนั้นครับทีนี้ถ้าเรามองไปข้างหน้าสู่โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าเดิมกดดันมากกว่าเดิมความสามารถในการรักษาสมดุลสัญชาตญาณทางการทูตความเชี่ยวชาญด้านมนุษยธรรมก็จะกลายมาเป็นหัวใจสำคัญของการต่างประเทศแบบใหม่ที่ไทยต้องเผชิญครับการทูตไม่ใช่เรื่องของอดีตเท่านั้นนะครับแต่การทูตมีส่วนสำคัญอย่างมากในการกำหนดอนาคตของประเทศครับการต่างประเทศจะต้องมีเป้าหมายอยู่2ประการอันที่1คือเราจะต้องมีการต่างประเทศเชิงรุกนะครับเชิงรุกตรงนี้เนี่ยก็เพื่อสร้างสิ่งสำคัญ3ประการที่1ก็คือสร้างศักยภาพในการแข่งขันให้กับประเทศไทยอันที่2ก็สร้าง visibility หรือสร้างภาพและเอกลักษณ์ที่สำคัญของประเทศไทยอันที่3จะต้องมี impact ตรงนี้ก็คือสร้างผลกระทบเชิงบวกให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยตรงนี้คือยุทธศาสตร์ของการดำเนินนโยบายตามประเทศเชิงรุกโดยมีเป้าหมายที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าการที่เราเอา
เป้าหมายของการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นตัวตั้งจะทำให้เรามองเห็นถึงวิธีการดำเนินนโยบายการใช้กลยุทธ์ยุทธศาสตร์สำคัญของการต่างประเทศจะทำให้เรามองภาพได้ชัดเจนและสามารถกำหนดยุทธศาสตร์ทั้งหลายได้ให้สอดคล้องนะครับการทูตเพื่อประชาชนเนี่ยจริงๆมันก็คือหัวใจของการต่างประเทศการมีประชาชนเป็นศูนย์กลางทั้งในแง่ของการกำหนดนโยบายแนวทางแล้วก็เป้าหมายนะคะการที่เรามองไปข้างหน้าเนี่ยแล้วเราต้องการจะให้ประชาชนไทยได้รับประโยชน์และโอกาสอะไรมากที่สุดทั้งในแง่ของเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการเพิ่มขีดความสามารถของประชาชนไทยรวมถึงการที่คนไทยเราได้ไปยืนหรือไปมีตำแหน่งหรือบทบาทในเวทีระหว่างประเทศอย่างเต็มศักยภาพทุกวันที่เราทำอยู่เนี่ยนะคะเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนก็หมายความว่าเราช่วยในเรื่องของการผลักดันการค้าการลงทุนของคนไทยในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศในยุโรปอเมริกาหรือประเทศญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ที่เป็นประเทศเป้าหมายที่เราต้องการส่งเสริมความร่วมมือด้วยนะคะการคุ้มครองดูแลคนไทยในต่างแดนคนไทยไปประกอบอาชีพไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศที่แรกที่เขานึกถึงเมื่อเกิดปัญหาหรือว่าต้องการที่จะติดต่อหรือต้องการจะกลับบ้านหรือการทูตที่บริการประชาชนงานกงสุลที่สำคัญนะคะก็คือทำพาสปอร์ตหนังสือเดินทางที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพสงครามเย็นสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มีความหมายว่าโลกใบนี้ปราศจากความท้าทายนะครับเพียงแต่ความท้าทายนั้นมาในรูปแบบใหม่ๆมีมิติที่มีความซับซ้อนเพิ่มเติมขึ้นนะครับจากเดิมภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศคือการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆนะครับกลายเป็นผู้ที่ต้องมาจัดการกับเรื่องของวิกฤตเป็นผู้ที่จะต้องนะครับประสานงานในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆแต่ว่าเหนืออื่นใดเลยครับก็คือการดูแลผลประโยชน์ของคนไทยไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ตามแต่ครับบทบาทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการข้อพิพาทเรื่องของชายแดนการที่จะต้องเจรจาเรื่องของความขัดแย้งรวมถึงการช่วยอพยพคนไทยในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สงครามไม่ว่าจะเป็นยูเครนอิสราเอลหรือว่าลิเบียครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของภาพลักษณ์นะครับแต่ว่ามันคือเรื่องของหน้าที่แล้วก็ความเป็นมนุษย์นะครับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำว่าการทูตแต่ในขณะที่เราครับยังจัดการกับวิกฤตระดับภูมิภาคโลกก็กำลังก้าวสู่ยุคแห่งการแข่งขันรูปแบบใหม่เมื่อสนามรบนั้นเปลี่ยนจากเส้นพรมแดนไปสู่การค้าเทคโนโลยีในอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ในยุคที่มหาอำนาจแบ่งขั้วในยุคที่ประเทศเกิดใหม่ร่วมตัวกันเพื่อสร้างอำนาจต่อรองกันมากมายประเทศไทยจะรักษาสมดุลได้อย่างไรมาหาคำตอบในเอพิโซดต่อไปครับว่าไผ่ควรจะลู่ลมหรือไม่